ฉันว่าอาสวินรัตติการหลบอยู่ในเงารถตอนเธอเหงาเธอต้องการพยายามดึกเดินตอนไม่มีเขาให้รำคาญอยู่ในมุมมืดที่เธอไม่เห็นแม้วิญญาณแอบมองเธอมันอาสวินรัตติการหลบอยู่ในเงารถตอนเธอเหงาเธอต้องการพยายามดึกเดินตอนไม่มีเขาให้รำคาญฉันพร้อมเสมอแค่โทรมาก็ร้องและเธอแค่โทรมานาฬิกาพาเธอไปลอยแล้วก็บินขึ้นบนยานว่ากูจะไม่ดีแต่ว่าเธอยังมาพาเธอขึ้นไปแล้วก็สโมกิ้งกัญชาเธอจะว่าระแวงเธอจะเป็นบ้าเธอก็เป็นไม่ได้